สวัสดีครับคลิปนี้มาลองทดสอบชงกาแฟแคปซูลด้วยเครื่อง Nescafe Dolce Gusto Genio S Plus ด้วยน้ำเย็นนะครับผมจะใช้โหมดน้ำเย็นนะวิธีใช้โหมดน้ำเย็นก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้หลังจากที่เราหมุนให้เริ่มทำงานนะครับกดตรงนี้นะตัวนี้เป็นน้ำเย็นตัวนี้เป็นน้ำอุ่นอุ่นร้อนแล้วก็ร้อนแล้วก็เป็นน้ำเย็นนะครับเขาจะกระพริบที่สีฟ้านะครับคุณก็เลือกได้เลยจากนั้นก็ใส่แคปซูลนะครับต้องการรุ่นไหนอะไรก็เอามาใส่ได้เลยผมจะใช้แคปซูลตัวนี้สีส้มนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องปรับน้ำเท่าที่เขาบอกก็ได้นะผมจะใช้น้ำ3ขีดนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ตามความคุ้นเคยแล้วก็ประมาณ3ขีดเท่านี้นะครับแล้วก็ชงเย็นเลยนี่คือน้ำเย็นนะเติมน้ำข้างหลังแล้วนะครับเต็มเลยจากนั้นก็กดชงครับเขาก็จะนิ่งไฟนิ่งแล้วนะแล้วก็ดันกาแฟออกมานะครับออกมาแล้วชงได้นะครับเฉพาะรุ่นนะรุ่นเบสิกจะทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นรุ่นที่สามารถปรับอุณหภูมิของน้ำเนี่ยจะทำได้นะครับ Genio S Plus กับ Genio S Touch นะครับสามารถทำฟังก์ชันพวกนี้ได้ต้องลองเช็คว่ารุ่นของคุณเนี่ยปรับอุณหภูมิของน้ำเย็นได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ชงกาแฟเสร็จแล้วแนะนำว่าให้เปิดขึ้นทันทีเพื่อลดแรงดันนะครับจะทำให้กาแฟไม่หยดนะผมชอบทำแบบนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะหยุดหยดทันทีเพราะว่าแรงดันของน้ำที่ดันอยู่เนี่ยเขาคลายตัวแล้วนะครับแล้วก็เอากาแฟแคปซูลตัวเนี้ยไปทิ้งได้เลยนะครับเราก็ได้กาแฟตามนี้กาแฟที่ได้ก็จะเป็นลักษณะทั่วๆไปนะครับครีมมี่นิดหน่อยน้ำจะไม่ได้เย็นสนิทนะจะมีความอุ่นเล็กน้อยนิดนึงนะครับเข้าใจว่าคงเป็นลักษณะการทำงานของเขาแต่ไม่อุ่นมากนะเกือบจะเย็นเลยแต่ก็ไม่ได้เย็นสนิทเหมือนน้ำในอุณหภูมิห้องนะครับก็ถือว่าโอเคเครื่องนี้ที่ผมใช้อยู่สามารถที่จะชงกาแฟแบบเย็นได้แต่ปกติแล้วโหมดเริ่มต้นของเขาถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องมาจะเป็นโหมดร้อนคุณก็ต้องกดอุณหภูมิไปเป็นโหมดเย็นแบบนี้นะครับหรือจะเป็นอุณหภูมิอื่นก็ได้เนี่ยอันนี้อุ่นเยอะหน่อยอันนี้อุ่นมากแล้วก็อันนี้น้ำร้อนกดอีกทีนึงก็จะวนมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้ส่วนกลิ่นกาแฟที่ได้ก็รู้สึกว่าหอมน้อยกว่าการชงด้วยน้ำร้อนนะน้ำร้อนจะทำให้กาแฟอโรมาเนี่ยกลิ่นดีกว่านะครับเหมือนกับลักษณะคล้ายๆเวลาที่คุณชงคั่วอ่อนนะครับลักษณะของกาแฟที่ชงด้วยน้ำเย็นก็จะประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะคุณก็ลองเปิดโหมดดูถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นที่ชงน้ำเย็นได้ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง2โหมดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าโอเคจริงๆก็คล้ายกันแหละแต่อยู่ที่ความชอบเลยครับกาแฟบางรุ่นเขาอาจจะออกแบบมาให้สำหรับชงเย็นก็ได้นะถ้าชงเย็นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่สูญเสียความเป็นวิตามินหรือแร่ธาตุในกาแฟนะครับบางทีกาแฟบางอย่างชงร้อนแล้วมันทำให้เสียคุณค่าของความเป็นกาแฟนะครับอันนี้เขาก็ว่าอย่างนั้นนะเขาก็เลยใช้วิธีการรับประทานแบบโคบรูแทนนะครับอันนี้ผมหาข้อมูลมานะก็ประมาณนี้เอามาแนะนำเอามายืนยันให้ว่าเครื่องของผมรุ่นนี้ซึ่งเป็น Dolce Gusto Genio S Plus สามารถที่ชงเย็นได้หรือ S Touch สามารถชงเย็นได้ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อปนะจริงๆรุ่นท็อปของเขาจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับก็เอามาให้ชมเป็นตัวอย่างถ้าใดที่ต้องการยืนยันว่าสามารถที่จะชงเย็นได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับอยู่ที่รุ่นของเครื่องคุณนะ